ตั้งใจฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะตั้งใจฟังด้วยความเคารพสุสังลักขเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมมีปัญญาพระองค์ตรัสว่าอย่างนั้นนะขณะฟังอยู่ก็จดจ่อมาที่ผู้ฟังโอปัญญิโกน้อมเอาคำสอนของพระเจ้าไปไว้ที่ตัวเองสถิตไว้ที่จิตที่ใจเรียกว่าจำเอาไว้จำเอาไปแล้วก็ไปไข้ควรพิจารณาดูแล้วก็จะเกิดภาวนาขึ้นมาดูแจ้งเห็นจริงเห็นตามความเป็นจริง นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นครูผู้สอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายด้วยเสียงและกล่าวขอกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระมัชฌิมะพระนวกะทั้งหลายด้วยความเคารพขอเจริญพรมายังพุทธบริษัทชาวพุทธทั้งหลายด้วยคำว่านะโมพุทธายะวันนี้ก็ไม่มีหัวข้อทำอะไร จะเอาที่เราทำวัดสวดมนต์เมื่อกี้เนี่ยนะมาแสดงให้ฟังแปลให้ฟังง่ายๆนี่เองไม่มีอะไรทำจิตใจให้ดีๆนะไม่ให้หลับตาฟังไม่ให้เข้าสมาธิฟังตอนนี้ไม่ใช่เวลาทำสมาธิให้มีสมาธิในการฟังเท่านั้นเองคณิกะสมาธิตั้งใจจดจ่อลงเข้ามาหาผู้พูดผู้แสดงนั่นเรียกว่าคณิกะสมาธิไม่ได้ส่งแสออกไปข้างนอกฟังแล้วก็จำเอาไว้โอปัญญโกเอาไว้อิติปิโสภควาที่เราสวดมนต์ไปเมื่อกี้นี่ก็สวดระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เราต้องสวดประจำทุกวันเรียกว่าธรรมวัดธรรมวัดคือทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรประจำวันพระไม่ได้สวดมนต์ทำวัดก็เรียกว่าพระไม่มีวัดไม่มีวัดไม่ทำวัดสวดมนต์ก็คือพระไม่มีวัดไม่ปัดกวาดเช็ดถูไม่ร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติอาคารสถานที่นั่นแหละพระไม่มีวัดบวชกี่พรรษาก็ตามข้อวัดปฏิบัติไม่มีเขาเรียกว่าพระไม่มีวัดยังเป็นปุถุชนสงฆ์อยู่แม่ชีแม่พราหมณ์ก็เหมือนกันมาอยู่นี่ก็ต้องมีวัดทำวัดสวดมนต์เพราะการทำวัดสวดมนต์เป็นการน้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์คุณของพระพุทธเจ้ามีอยู่เท่าไหร่นะ56ได้ยินไหมจำได้ไหมนับดู
ตั้งแต่อิติปิโสไปถึงพระขวานคุณของพระเจ้าย่อลงมาอยู่นะโมพุทธายะมาอยู่5 อย่างคือนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้ามี5 พระองค์ย่อลงมาไม่อยู่ที่ไหนก็นั่งอยู่นี่แหละนะก็คือนาทีมีพุทธคุณ56ย่อลงมาอยู่พุทธนะโมพุทธายะนะคือนาทีแปลว่าแม่น้ำแปลว่าน้ำโมแปลว่าดินพุทธแปลว่าธาตุรู้ทาแปลว่าอารมณ์ยะแปลว่าความว่างสุญญากาศอยู่ในนี้ยังมีอยู่56นะแปลว่านาทีแปลว่าน้ำอยู่ในตัวของเราเนี่ยละ12 อย่างที่สวดไว้เมื่อกี้นี่โมแปลว่าธาตุดินมีอยู่21 อย่างเป็นเท่าไหร่แล้วไม่ฟังนะเนี่ยบอกว่าให้ฟังแล้วตองไปด้วยเพี้ยนหน้าไปด้วยนะ12โม21เป็น39พุทธ6ความรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ6เป็นบวก6เป็นเท่าไหร่39บวก6เป็น45เองนะ12โม21เป็น33พุทธ6 39ทา7 46ยะ10นี่แหละนั่งอยู่เนี่ยเข้าใจไหมก้อนสกลกายกองสังขารก้อนเนี่ยมันประกอบไปด้วยธาตุน้ำพระก็เหมือนกันโยมเหมือนกันนะถ้าไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้นะต้องกินเข้าไปดื่มเข้าไปอัดเอาไปธาตุน้ำธาตุดินธาตุรู้ธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยทุกคนต้องมีแล้วก็วิญญาณอันที่6รวมกันลงมาเรียกว่ากองสังขารสังขารแปลว่าสิ่งผสมปรุงแต่งกันขึ้นอะไรปรุงแต่งกันขึ้นธาตุน้ำได้ยินไหมธาตุดินธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุ6 อย่างมาผสมกันเขาจึงเรียกว่ากองสังขารก้อนสังขารสังขารแปลว่าสิ่งผสมปรุงแต่งกันขึ้นน้ำธาตุน้ำเราได้มาจากไหนไม่รู้ว่าได้มาจากไหนได้มาจากน้ำประจำเดือนของแม่นะไม่มีน้ำประจำเดือนของแม่จะอยู่ได้ไหมล่ะจะมาเกิดเป็นคนได้ไหมธาตุดินก็ได้มาจากน้ำอสุจิของพ่อได้ยินหรือยังน้ำ12 อย่างยิน21 อย่างธาตุรู้6เนี่ยธาตุรู้ได้มาจากวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจ6 อย่างอารมณ์ก็เกิดจากกายกับใจทำงานเรียกว่าอารมณ์มี7ช่องว่างในนี่มีอยู่10ตา2อากาศช่องว่างอยู่ในตาเราหู2นี่มีไหมล่ะมีรูไหมหูเนี่ยจมูก2เป็น6ปากมีช่องว่างไหมปาก
อืมถ้าวันหนักว่างไหมถ้าไม่ว่างมันจะขี้ออกเหรอฮะถ้าวันเบามีช่องว่างไหมรวมเป็น10นี่แหละจึงเรียกว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนี่เป็นพระนามของพระพุทธเจ้า5 พระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัททกัปนี้กัปที่5นี่มี5 พระองค์องค์ที่1ชื่อกะกุสันโธได้ยินไหมโอนาคัมมโนจำได้ไหมกัสสโปโคตโมสีอริยเมตตโยจึงเรียกว่าณธาตุน้ำได้มาจากพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากะกุสันโธธาตุน้ำดินมาจากโกนาคัมมโนกัสสโปธาตุรู้ธาตุไฟโคตโมอารมณ์ต่างๆอารมณ์ที่เกิดจากตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงมี7สีอริยเมตตโยนี่เป็นชื่อของพระพุทธเจ้านะนะโมพุทธายะพากันเข้าใจนะพระบวชใหม่ต้องรู้จักนะโมพุทธายะอันนี้เป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์พระธรรมก็เอาออกจากนี่คำสอนของพระเจ้าในคำสอนของพระเจ้าเนี่ยนะคือพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นสาวกของพระเจ้าพอเข้าใจไหมนะโมพุทธายะน้ำได้มาจากแม่แม่ได้มาจากไหนฮะแม่ได้มาจากไหนตอบไม่ได้ตอบไม่เป็นเพราะว่าไม่คิดนั่งซื่อบื้ออยู่บางคนก็หลับตาไม่รู้ว่าหาหลับตาไปหาอะไรหลับตาไปหาเลขหาหวยเถอะโอ้ยมันเป็นบาปนะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้ากะกุสันโธธาตุประจำตัวของท่านคือธาตุน้ำได้ยินหรือยังแม่ก็ได้อย่างแม่ของแม่แม่ของแม่ไล่ไปได้มาจากพระพุทธเจ้าชื่อกะกุสันโธเข้าใจธาตุน้ำโกนาคัมมโนธาตุดินได้มาจากพ่อได้มาจากไหนดิน21อย่างน้ำอสุจิของพ่อคือธาตุดินไล่ไปได้มาจากพระพุทธเจ้าชื่อโอนาคัมมโน21อย่างธาตุรู้ได้มาจากพระพุทธเจ้ากัสสโปคือเต่าธาตุรู้ต่างๆอารมณ์ต่างๆได้มาจากโคตโมมันได้มาอย่างนี้เข้าใจไหมนั่งอยู่เนี่ยได้มาจากพระพุทธเจ้าทั้ง5ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราจะมีไหมฮะจะเอาน้ำไหนมาเกิดจะเอาดินไหนมาเกิดจะมีอารมณ์กับใครใช่ไหมนี่แหละนะโมพุทธายะจึงเป็นพุทธคุณคุณของพระพุทธเจ้ามี56พระพุทธเจ้าเหล่านี้เกิดมาอย่างไหนรู้ไหมล่ะฮะพระบวชใหม่พระพุทธเจ้า5 พระองค์มาจากไหนมาจากลูกนางพญากาเผือกเคยได้ยินไหมกาเผือกฮะกาขาวไม่ใช่กาดำเหมือนเราเห็นอยู่นี่นะกาขาวไปไข่ใส่ภูเขาลังกาไว้ที่ภูเขาลังกาที่เมืองของหลงเนี่ย
ใกล้ๆกับน้ำโขงเนี่ยเคยได้ยินไหมภูเขาลังกาขึ้นไปมันจะลาบเรือบินลงได้นะข้างหลังเขามันจะเป็นลานหินแตกเหมือนหลังเต่าเป็นช่องเหมือนกระเบื้องปูพื้นเวลาฝนตกน้ำจะไหลลงไปตามช่องนั่นละนางพญากาเผือกไปไข่ไว้ที่ภูเขาลังกาอยู่มามีพายุใหญ่แก่กล้าพัดเอาลังกาปลิวว่อนไปนั่นนะไปตกคนละทิศละทางไข่แต่ไม่แตกนะผู้มีบุญมาเกิดไข่ไม่แตกมีเทวดาไปประคับประคองอุ้มชูไว้ลูกที่แรกตกอยู่ริมป่าไก่ป่าหากินมาพกก็เลยเขี่ยเอาไว้เก็บไว้ใบนี้เกิดมาเป็นไก่ต้องเข้าใจประวัติของพระพุทธเจ้าอย่างนี้เข้าใจไหมล่ะจึงตั้งชื่อว่ากะกุสันโธแปลว่าไก่ใบหนึ่งไปตกดินป่าเหมือนกันอีเห็นรู้จักเห็นไหมเขาเรียกอะไรเห็นเนี่ยชะมดเตะเหรอชะมดเตะหากินมาพบก็เอาไปเก็บไว้ใบนี้เกิดมาเป็นลูกอีเห็นลูกชะมดจึงว่าโกนาคามโนแปลว่าชะมดแปลว่าเห็นได้ยินหรือยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลยนะ ไก่เห็นอันที่สามไปตกที่ริมน้ำเต่าหากินมาพบก็เลยเขี่ยไปเก็บเอาไว้ใบนี้แตกออกมาเป็นเต่าจึงตั้งชื่อเต่าชื่อว่ากัสสปโวแปลว่าเต่าได้ยินหรือยังใบที่สี่ไปตกที่ชายทุ่งงัวและเล็มหญ้าหากินมาพบก็เขี่ยไปเก็บเอาไว้มาแตกออกเป็นลูกงัวลูกโคตโมเนี่ยใบสุดท้ายใบที่ห้าไปตกที่ริมบ้านชายบ้านใกล้ๆบ้านคนออกมาขี้มาเยี่ยวเห็นก็เลยเก็บไปไว้เกิดมาเป็นคนนี่แหละแต่ละองค์ก็มีธาตุน้ำประจำตัวธาตุดินธาตุไฟธาตุรู้อารมณ์และความว่างซึ่งมีอยู่ประจำตัวเรานี่เองได้ยินหรือยังมี5 พระองค์ในภัททกัปนี้ตรัสรู้ไปแล้ว4 องค์เหลือองค์สุดท้ายคือพระอริยเมตไตรพระศรีอานยังไม่มาอุบัติขึ้นไม่ตรัสรู้ก็แนะนำให้พระบวชใหม่ให้โยมมาใหม่ได้เข้าใจว่ากายของเราเนี่ยได้มาจากไหนนั่งอยู่เนี่ยได้มาจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุดินธาตุอะไรอีกธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุเข้าใจไหมจำได้ไหมโอปัญญโกเนี่ยน้อมเข้ามาจำไว้ที่ใจนี่โอปัญญโกธรรมนี่ท่านจึงมาตั้งชื่อย่อว่าที่หลวงตาว่านะโมพุทธายะคือขอให้พระพุทธเจ้าทั้งหลายจงคุ้มครองรักษาพวกเราเด้อได้ยินไหมล่ะนะโมพุทธายะเจ็บไข้ได้ป่วยไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลไม่มีขนมนมเนยไม่มีหมากส้มไปให้เขาก็บอกเขาไม่มีอะไรวันนี้เอานะโมพุทธายะมาฝากเด้อได้ยินไหมล่ะนะโมพุทธายะนี่เป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์ถ้า
เจ็บปวดมากๆให้ท่องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะก็ว่าแปลย่อลงไปอีกว่าพุทโธธัมโมสังโฆหรือท่องเอาพุทโธธัมโมสังโฆหรือมาย่อลูกพุทโธพุทโธนี่มันมารวมอยู่อย่างนี้นี่แหละคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอุบัติขึ้นมาท่านมาตรัสรู้ได้ยังไงเข้าใจไหมอิติปิโสภควาอรหังได้ทรงพระนามว่าอรหังพระองค์ทำยังไงจึงได้เป็นพระอรหันต์เข้าใจไหมล่ะฮะรู้ไหมแม้ไม่รู้ก็ไม่รู้จะมาสั่นโอ้ยสะบัดหัวเหมือนกับพูดกับเด็กน้อยเลยว่าไม่รู้เพราะจะไม่รู้ค่าก็ว่าเลยไม่รู้ครับจ้ะเนี่ยมันต้องเข้าใจไม่ใช่นะพระองค์ตรัสรู้ด้วยอะไรด้วยอริยสัจสี่ท่านเป็นพระอรหันต์เพราะอะไรเพราะอะไรนั่งอยู่นี่บวชใหม่ต้องรู้นะอยากเป็นพระอรหันต์เพราะท่านเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาได้ยินไหมจำได้ไหมล่ะพระบวชใหม่ฮะเราก็เหมือนกันนั่งอยู่เนี่ยถ้าศีลบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์ปัญญาบริบูรณ์ก็ได้เป็นพระอรหันต์เท่านั้นศีลสมาธิปัญญาก็คืออะไรมรรคมีองค์8นะนี่บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาพระองค์จึงได้เป็นพระอรหันต์ศีลของพระองค์ต้องเป็นอธิศีลได้ยินไหมคือศีลยังไงทีนี้เอาพระบวชมามากๆไม่รู้อยากอธิศีลก็ใช้ไม่ได้นะ โยมเข้าวัดนั้นๆแม่ชีหัวล้นๆเล่นก็ไม่รู้จักอธิศีลก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้นะท่านบริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาศีลของท่านเป็นอธิศีลศีลยิ่งขึ้นไปสมาธิหรือจิตของท่านเป็นอธิจิตอธิปัญญาอธิศีลคือศีลยิ่งขึ้นไปศีลในกุศลกรรมบท10หรือเรียกว่าศีลในมรรค8ได้ยินหรือยังเรียกว่าอธิศีลหรือโลกุตตรศีลที่เราปฏิบัติอยู่นี้ไม่ถูกเราปฏิบัติศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ศีลเหล่านี้เรียกว่าโลกียะรับไว้ปฏิบัติแต่ไม่ปฏิบัติจริงๆปฏิบัติพอเป็นสังคมเป็นประเพณีญาติโยมก็รักษาศีล5แม่ชีแม่ขาวแม่พราหมณ์ก็รักษาศีลอะไรศีลอะไร8สามเณรศีล10พระศีลอะไรเอา227บางองค์ก็เป็นมีเมียอยู่นะ227จึงว่าศีลสังคมไม่ใช่ว่าเลยพระครูพระคันรวยๆเข้าเงินหลายๆก็ผู้หญิงไปกีบแล้วอดไม่ได้ก็หลอยเข้าไปนอนด้วยกันนะเอาเงินจากพระครูเจ้าคุณเจ้าฟ้านั่นไปใช้สบายใช่ไหมเคยได้ยินไหมไม่ใช่เรื่องตาว่านะเขาก็ไล่จับกันศึกอยู่งั้นนะนี่ศีลประเพณีศีลสังคมเรียกว่าโลกียะศีลได้ยินไหมศีลสังคมศีลประเพณีถ้าจะเข้าไปถึง
พระนิพพานต้องเอาโลกุตตรศีลเคยได้ยินไหมโลกุตตรศีลก็คืออริยขันธศีลศีลที่ยินดีพอใจของพระอริยเจ้าทั้งหลายศีลในมรรคแปดนี่เรียกว่าศีลกุศลกรรมบท10ได้ยินไหมกุศลแปลว่าฉลาดกรรมแปลว่าการกระทำบทแปลว่าทางกระทำของผู้ฉลาด ได้แก่นักปราชญ์บัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกระทำลงในศีลนี้พระองค์จึงบริบูรณ์ด้วยศีลเข้าใจไหมนี่เป็นอธิศีลหรือโลอะไรนะฮะโลกุตตรศีลเนี่ยพวกเราก็นั่งอยู่เนี่ยมาบวชก็เปลี่ยนเป็นเอาโลกุตตรศีลมาบวกศีล227นะได้ยินไหมล่ะเราก็จะเป็นผู้มีบริบูรณ์ด้วยศีลขึ้นมาศีลก็จะเป็นอธิศีลศีลยิ่งขึ้นไปนะเนี่ยง่ายๆเนี่ยอธิจิตก็เอากายวาจาใจนี่แหละนั่งอยู่เนี่ยไปนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจอย่างหลวงปู่อุริยวานพลังจิตตานุภาพทำให้จิตเกิดพลังขึ้นมาพลังจิตตานุภาพนั่งสมาธิกำหนดอานาปานสติอานาก็คือลมหายใจเข้าปานะคือลมหายใจออกสติรู้ลมหายใจเข้าออกคุมจิตมารู้อยู่ให้มันรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกแนบสนิทติดกันอยู่อย่างนี้ลมหายใจกับจิตกับสติหลายๆครั้งก็ได้คณิกะสมาธิเข้าออกเข้าเที่ยวนั่นเที่ยวนี่สติก็มาเห็นลมเข้าลมออกลมสั้นลมยาวลมละเอียดแนบสนิทติดกันก็ได้คณิกะสมาธิเท่านั้นอย่าให้มันขาดวะขาดตอนอย่ามันแตกออกจากกันแนบสนิทติดกันถ้าพังออกจากกันจิตก็วิ่งหนีไปหาลูกหาผัวหาสามีหาลูกหาหลานหาภรรยาเท่านั้นไปเสพกามแล้วจิตไปเสพกามคนไม่ไปเสพมันนั่งอยู่นี่นะเข้าใจไหมล่ะมันคิดถึงรูปเสียงกลิ่นรสก็เรียกว่าไปเสพกับรูปไปเสพกับเสียงกลิ่นรสเขาเรียกว่าไปเสพกามได้ยินไหมมันจะสงบไหมอย่างเนี้ยไม่เป็นอธิกิจแล้วต้องดับกามฉันทะพยาบาทออกจิตก็รวมตั้งมั่นเป็นสมาธิก็ได้เจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากลมหายใจหลุดพ้นจากขันธ์ห้าก็ได้เจโตวิมุตติเจโตแปลว่าจิตวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าขันธ์ห้าในที่นี้หมายถึงลมหายใจทำไมลมหายใจยังว่าขันธ์ห้าลมหายใจคือกายในถ้าจะแปลละเอียดก็กลัวเราจะไม่เข้าใจลมหายใจมีอยู่ในมหาภูตรูปสี่เนี่ยดินน้ำลมไฟเรียกว่ามหาภูตรูปสี่ลมหายใจเป็นอุปทายรูปที่อาศัยอยู่ในดินน้ำลมไฟเกิดจากดินน้ำลมไฟนี่เองจึงเรียกว่ากายอุปทายรูป28มหาภูตรูปสี่รวมกันเป็น28อุปทายรูป24บวกกับ4เป็น28นี่ในนี่เขาเรียกว่ารูปมีอยู่28อย่างลมหายใจก็เรียกว่าอุปทายรูปที่อาศัยอยู่ในมหาภูตรูปเกิดต้องเข้าใจอย่างนี้ฉะนั้นลมหายใจก็เป็นกายส่วนหนึ่งเข้าใจไหมรู้จักไหมลมหายใจเกิดมาจากไหนเกิดมาจากรูป
มหาพุทธรูปดินน้ำลมไฟนี่แหละมาเป็นก้อนอยู่เนี่ยเข้าใจไหมก็มีลมเข้าออกเข้าออกอยู่เนี่ยให้มีสติและรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจก็คือกายในจิตอาศัยในลมก็เรียกว่าใจกายกับใจก็เรียกว่าขันธ์ห้าขันธ์ละเอียดหรือเรียกว่าวิญญาณได้ยินไหมฮะรู้จักวิญญาณไหมวิญคืออะไรหมุนเข้าหมุนออกอยู่เนี่ยเรียกว่าวิญอะไรหมุนเข้าหมุนออกลมหายใจหมุนเข้าหมุนออกเรียกว่าวิญจิตอาศัยในลมเรียกว่าญาณสองอันเรียกใส่กันว่าวิญญาณหรือสมมุติว่าขันธ์ห้าหรือสมมุติว่าใจหรือสมมุติว่าตัวเราได้ยินเลยยังง่ายๆแค่นี้นี่ตัวเราวิญญาณนี่คือตัวเราแท้ๆอันนี้เป็นเรือนร่างนั่งอยู่ที่อาศัยที่อยู่ของใจไม่ใช่ตัวเราจริงๆใจคือตัวเราได้ยินไหมถ้าตัวเราไม่อยู่นี่จะนั่งอยู่ได้ไหมฮะถ้าไม่มีลมหายใจไม่มีวิญญาณเข้าออกนี่แหละวิญญาณคือลมหายใจคือขันธ์ห้าดูไปดูมาก็เห็นติดต่อกันก็ได้คณิกะสมาธิยาวกว่าออกไปก็ได้อุปจารสมาธิมันไม่ยากอะไรจนมันได้นั้นๆถึงอัปปนาสมาธิถึงอัปปนาสมาธินี่เรียกว่าปัสสัทธิลมหายลมหายใจระงับดับลงปัสสัทธิกายระงับจิตระงับกายคือลมหายใจจิตคือตัวผู้รู้ตัวความคิดอยู่ในลมนั่นแหละดับลงเรียกว่ากายระงับจิตระงับก็เรียกว่าขันธ์ห้าดับลงเข้าใจไหมจิตก็ข่มขันธ์ห้าเอาไว้ข่มลมหายใจเอาไว้จิตก็หลุดพ้นจากลมหายใจก็เรียกว่าเจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าเราก็ได้เห็นวิมุตติเท่านั้นเองได้ชมวิมุตติถึงวิมุตติเห็นวิมุตติก็เรียกว่าได้ดื่มรสพระนิพพานง่ายไหมล่ะเนี่ยฮะนี่เนี่ยอธิกิจอ่ะมันง่ายๆนี่เองพอเข้าใจไหมมีลมหายใจไหมเห็นมันเข้าไหมเห็นมันออกไหมวิญญาณเข้าก็เรียกว่าเราเกิดชาติปีทุกขาถ้าพูดภาษาพระองค์ชาติปีทุกขานี่มันเกิดอยู่นี่เวลามันออกมาก็มรณะปีทุกขังเห็นเกิดไหมหายใจเข้าดูยาวๆเกิดไม่ให้มันออกได้ไหมทำไมมันทนอยู่ไม่ได้มันเป็นทุกข์แล้วนั่นออกมาก็เรียกว่าตายหรือเรียกว่าดับ วันหนึ่งเราเกิดเราตายอยู่อย่างนี้กลางคืนก็เกิดก็ตายนอนหลับเข้าใจไหมเห็นเราเกิดเราตายหรือยังวิญญาณวิ่งออกมาลมหายไปใจเหลืออยู่ที่นี่ปลายจมูกนี่ปวดก็สูบอารมณ์ใหม่เข้าไปอีกใจของเราก็วิ่งไปกับลมอีกก็เกิดได้ยินไหมออกมาตายเห็นเกิดเห็นตายหรือยังเห็นหรือยังนี่แหละชาติปีทุกขาชราปีทุกขาเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ตายอยู่ตลอดวันตลอดคืนเราไม่เคยเห็นเราเกิดเราตายเห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่พระอาจารย์โกณฑัญญะก็จับทางได้ชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขังอริยสัจจังทุกนี่เนี่ยหายใจเข้าไม่ให้ออกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ออกแล้วไม่ให้มันเข้ามา
เป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันเข้ามันออกนี่มันเที่ยงไหมนี่ก็เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเข้าใจไหมไม่เข้าเป็นทุกข์หรือสุขฮะให้ไม่ให้ลมเข้าไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไม่ให้ออกมาล่ะนี่แหละมันเป็นทุกข์เหรอเกิดดับเนี่ยทุกข์คืออริยสัจจริงเกิดแล้วก็ดับอยู่อย่างนี้เป็นสัจจะคือความจริงพระยาโกณฑัญญะก็จับทางได้ในพระธรรมจักรว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาธรรมะแปลว่าสิ่งอะไรก็ตามในโลกนี้พระองค์ว่าธรรมะหมดลมหายใจก็เรียกว่าธรรมะเข้าใจไหมเรียกว่าขันธ์ห้าเรียกว่าวิญญาณเรียกว่าธรรมชาติสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นเห็นไหมมันเกิดขึ้นฮะเป็นไม่เข้าใจแล้วฟังเทศไม่ออกแล้วโยมเอาจิตส่งไปไหนธรรมะคือสิ่งลมหายใจนี่คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือขันธ์ห้านี่มีความเกิดขึ้นเป็นออกมาไหมออกมาไหมเข้าไปแล้วออกมาไหมแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาก็เห็นอนิจจังทุกขังบอกได้ไหมไม่ให้มันเกิดมันดับไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพระยาโกณฑัญญะก็บรรลุเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลกเป็นพระโสดาบันเห็นแค่นี้เห็นไหมล่ะเห็นไหมหายใจเข้าไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยธรรมชาติคือลมหายใจมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วออกมาไหมดับไปเป็นธรรมดาก็ดวงตาเห็นธรรมก็บรรลุเป็นพระโสดาบันประเภทที่สองจึงขอบวชเป็นสงฆ์องค์แรกของโลกได้ยินไหมบรรลุหรือยังเห็นหรือยังหายใจเข้าไปมันจะไปหาที่ไหนพระโสดาบันเนี่ยฮะหายใจเข้าไปไม่ให้มันออกได้ไหมมันต้องออกมาเกิดเข้าไปต้องเกิดแล้วต้องดับเกิดแล้วต้องดับดับแล้วต้องเกิดนี่เป็นอริยสัจจริงสัจจะคือความจริงเกิดแล้วต้องตายตายแล้วต้องเกิดวันหนึ่งเราเกิดเราตายกี่ครั้งฮะนับได้ไหมถ้าเข้าใจอย่างนี้เราก็เห็นขันธ์ห้าหรือวิญญาณเกิดขึ้นเป็นดับไปเป็นได้ยินไหมล่ะพระบวชใหม่ฮะก็ดวงตาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันทันทีอนุโมทนาสาธุเอาพระไม่มีหูนะเทศให้สัตว์ฟังเลยเทศให้พระฟังเนี่ยฮะบรรลุไหมเข้าใจไหมถ้าไม่อยากฟังก็ลงไปด้วยไม่ได้บังคับด้วยเนี่ยมาเทศให้เป็นพระโสดาบันทุกองค์ทุกท่านนะเนี่ยผมไม่ได้บังคับด้วยนิมนต์ผมมาด้วยเนี่ยใช่ไหมล่ะใช่ไหมเมื่อเทศแล้วก็หวังดีอยากให้ทุกคนบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยเป็นได้ไหมล่ะเห็นไหมล่ะสิ่งใดสิ่งหนึ่งวิญญาณหรือขันธ์ห้าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายก็ดับไปเป็นธรรมดาก็เห็นอนิจจังมันเกิดดับมันเที่ยงไหมมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่นี่เกิดแล้วไม่ให้ดับได้ไหมดับแล้วไม่เกิดได้ไหมนี่แหละทุกขังใจจะขาดนะแม่นบ่ล่ะว่าเข้าไปใจขาดใจแล้วนะมีทุกขังอนัตตาบอกได้ไหมไม่ให้เกิดไม่ดับมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นธรรมชาติเราทั้งหลายทุกองค์ทุกท่านทั้งพระทั้งโยมก็ดวงตาเห็นธรรม
เห็นกฎไตรลักษณ์ญาณเห็นกฎอนิจจังได้ยินไหมทุกขังอนัตตาก็บรรลุเป็นพระโสดาบันขึ้นมาอนุโมทนาสาธุไม่ได้ซื้อได้ขอใครลมหายใจเป็นของเราเองใช่ไหมวิญญาณเป็นของเราเองง่ายถึงขนาดเนี้ยคนยังว่าแม้พระโสดาบันทำยังไงจึงได้เป็นเนี่ยได้เป็นหรือยังเท่านี้แหละนี่พระโสดาบันประเภทที่สองง่ายๆนี่เองโอ้ยดีใจด้วยนะทั้งพระทั้งโยมบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วที่พระพุทธองค์แสดงในพุทธการก็แสดงอย่างนี้ท่านเอาลมหายใจเนี่ยเอาอริยสัจสี่นี่ทุกเกิดดับนี่คือทุกสมุทัยใครมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราก็เรียกว่าเหตุเกิดแห่งทุกข์ผู้ใดมารู้เท่าเอาทันว่าขันธ์ห้าไม่มีเขาตั้งสมมติว่าขันธ์ห้าสัตว์บุคคลตัวตนไม่มีเขาสมมติว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขาเฉยๆถามดูถามเธอเป็นเราใช่ไหมเนี่ยมันพูดไหมเรามีไหมมาสมมุติเรียกฉันเรียกเธอเรียกเราเรียกเขาเฉยๆนี่เป็นสมมุติเฉยๆมายึดมั่นถือมั่นก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์มายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราใช่ไหมล่ะผู้ใดมารู้เท่าเข้าใจรู้เท่าเอาทันขันธ์ห้ามันเกิดเองดับเองเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่อย่างนี้ก็ละขันธ์ห้าได้ดับได้ละสมุทัยได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ก็เรียกว่านิโรธเข้าสู่พระนิพพานง่ายๆเนี่ยบวชแล้วจะไปศึกไปทำไมอีกพระนิพพานอยู่แค่เอื้อมเนี่ยถ้าฟังผู้ท่านทำไปได้แล้วมันเข้าใจปั๊บเลยเนี่ยลมหายใจเป็นเราไหมล่ะเป็นของเราไหมล่ะเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยออกมาเนี่ยลมหายไปในอากาศใจเหลืออยู่เนี่ยพระองค์จึงตั้งชื่อว่าลมหายใจถ้าพูดยาวลมหายไปในอากาศใจเหลืออยู่นี่เข้าใจไหมพระองค์จึงพูดสั้นๆว่าลมหายใจถ้าพูดเต็มมันยาวเหมือนโรงพยาบาลเนี่ยมันยาวถ้าเรียกว่าโรงพยาบาลเนี่ยอันเดียวกันไหมกับโรงพยาบาลลมหายใจเหลืออยู่ก็อันเดียวกันใช่ไหมล่ะเนี่ยคำว่าลมหายใจสมัยหลวงตาจิตนั่นหลวงตาก็น้อมจิตไปรู้ว่าคำว่าลมหายใจพระองค์เอาคำที่ไหนมาเรียกว่าลมหายใจอ๋อลมก็คืออากาศเนี่ยอยู่ข้างนอกนี่เวลาเราสูดเข้าไปลมเคลื่อนที่อากาศเคลื่อนที่เขาเรียกว่าลมถ้าอยู่เฉยๆเขาเรียกว่าอากาศถ้ามันไหลเข้าไปเขาเรียกว่าลมมันเคลื่อนที่อากาศเคลื่อนที่มาจิตมันรออยู่ที่นี่จิตก็เลยผสมลงเข้าไปกับลมเกิดแล้วก็ตายลมหายไปในอากาศปอดก็สูดอากาศใหม่เข้าไปหล่อเลี้ยงเม็ดเลือดดำฟอกเม็ดเลือดดำให้เป็นเม็ดเลือดแดงขึ้นมาเอาอากาศออกซิเจนไปฟอกเอาไว้ออกมาตายทันทีนะตายของเราก็ตายไม่ใช่ลมหายใจตายเลยเม็ดเลือดแดงพอออกซิเจนหมดเข้าใจไหมล่ะเลือดเราก็เป็นเม็ดเลือดดำลงไปเซลล์ภายในร่างกายของเราก็ตายแล้วก็อาศัยลมหายใจใหม่เข้ามาฟอกอีกมันอยู่อย่างนี้ตลอดวันตลอดคืนชีวิตของเราก็มีแค่ลมหายใจเข้าออกใช่ไหม
ถ้าไม่มีลมเขาก็เรียกว่าผีโอ้ยอันนี้ก็พูดให้ฟังพอเข้าใจบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วใครก็บรรลุหมดถ้าฟังเทศฟังออกนะถ้าทำจิตสงบทีเนี่ยเป็นอธิจิตแล้วก็เอาลมหายใจอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้สติกับจิตแนบสนิทติดกันกับลมหายใจ3 อันเนี่ยไม่ให้มันผงะออกนี้จากกันแนบสนิทติดกันได้คณิกะสมาธิหลายๆคณิกะสมาธิก็เป็นอุปจารสมาธิหลายอุปจารสมาธิก็เป็นอัปปนาสมาธิจิตของเราก็เป็นอธิจิตสงบเข้าใจไหมได้เจโตวิมุตตินี่เจโตวิมุตติหลวงปู่ฝึกพลังจิตตานุภาพก็ฝึกอย่างนี้ถ้าเราจะไปฝึกเราก็ฝึกได้อยู่พลังเจโตวิมุตติเข้าใจไหมทำจิตให้สงบจิตหลุดพ้นจากขันธ์ 5ก็เรียกว่าเจโตวิมุตติพอเข้าใจนี่จิตเป็นอธิจิตแล้วก็เห็นวิมุตติชมวิมุตติถึงวิมุตติก็ได้ดื่มรสพระนิพพานง่ายไหมต่อไปกับปัญญาศีลมรรค8บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาของพระองค์ก็เป็นอธิปัญญายิ่งขึ้นไปปัญญาโลกุตละปัญญามันก็มีโลกียะได้ยินไหมปัญญาโลกีความคิดฆ่ากิเลสไม่ตายคลายกิเลสไม่ออกต้องเอาโลกุตละปัญญาสัมมาทิฏฐิคือยังไงท่องได้เฉยๆสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตก็ท่องไปเฉยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องความเห็นจริงความเห็นแจ้งความเห็นชอบเห็นอะไรท่านเห็นอะไรทีนี้เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้ยินเลยยังทุกข์ท่านหมายเอาอะไรเป็นทุกข์นี่ปัญญานี่ต้องมาเข้าใจท่านหมายถึงเอาขันธ์ 5เกิดดับได้ยินไหมนี่แหละขันธ์ 5มันเกิดมันดับนี่มันทุกข์อยู่นี่เกิดแล้วไม่ใช่มันดับได้ไหมดับแล้วมันเกิดได้ไหมนี่มันทุกข์ชาติปีทุกขาความเกิดหายใจเข้าก็เป็นทุกข์ชราปีทุกขาแก่ทันทีมรณะปีทุกขังวันหนึ่งลมหายใจนี่คือขันธ์ 5ได้ยินไหมเห็นไหมล่ะชาติปีทุกขาหายใจเข้าก็เรียกว่าเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายนี่แหละพระองค์หมายถึงทุกข์หมายถึงเอาขันธ์ 5ได้ยินหรือยังขันธ์ 5คืออะไรคือลมหายใจรูปธรรมจิตอาศัยในลมเรียกว่าใจเรียกว่านามธรรมรูปธรรมนามธรรมเกิดตายเป็นอริยสัจจริงทุกข์คืออริยสัจจริงนี่มันก็มีแค่นี้วันหนึ่งเราก็เกิดตายอยู่นี่เรียกว่าทุกข์เข้าใจไหมหันใจเขาก็เกิดหันใจออกก็ตายนี่เกิดตายอยู่นี่นับได้ไหมล่ะเห็นเกิดเห็นตายหรือยังเห็นหรือยังเรารู้จักเกิดจากตายแต่ก่อนเรารู้จักเราเกิดแล้วตายไหมฮะรู้ไหมพาเรารู้ไหมล่ะเห็นเจ้าของเกิดเจ้าของตายไหม
ไม่มาเทศนี่ฟังไม่รู้ว่าเจ้าของเกิดเจ้าของตายลมหายใจเราเรียกว่าเราเกิดลมหายใจออกก็เรียกว่าเราตายเห็นเกิดเห็นตายเลยยังสงสัยไหมนัตถิเมเอตสั่งสโยเราไม่สงสัยแล้วในความเกิดความตายเราเกิดเราตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแหมแก่ถึงขนาดนี้จึงมารู้ว่าเจ้าของเกิดเจ้าของตายใช่ไหมล่ะแม่ชีเห็นเกิดเห็นตายเลยยังฮะเข้าใจไหมท่านเกิดตายอยู่ตลอดวันกลางคืนก็ใช่ไหมล่ะนั่นเกิดแล้วก็ตายพระองค์จึงว่านัตถิเมเอตสั่งสโยไม่ได้สงสัยแล้วในความเกิดความตายสงสัยไหมท่านโอ้ยนี่แหละในปัญญาเห็นชอบเห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเท่านี้เองนั่งอยู่นี่แหละอริยสัจสี่ทุกข์ก็คือท่านหมายเอาลมหายใจเข้าออกเกิดความเกิดความตายลมหายใจเข้ากายอยากก็เกิดนะเข้าใจไหมมันไปฟอกท่านจึงเรียกว่าลมหายใจว่ากายสังขารอัศสะปัสสะสะเรียกว่ากายสังขารเป็นสังขารไปปรุงแต่งกายหยาบให้นั่งอยู่ได้ถ้าไม่มีลมหายใจเข้าออกเราจะนั่งอยู่ได้ไหมฮะได้ยินไหมล่ะพระบวชใหม่นั่งอยู่ได้ไหมนี่แหละพระองค์จึงว่าตั้งชื่อว่ากายสังขารลมหายใจท่านจึงว่าเรียกว่ากายสังขารไม่เป็นปรุงแต่งกายหยาบให้นั่งอยู่ได้มันไปฟอกเลือดดำเป็นเลือดแดงซอกเซลล์ร่างกายของเราที่ตายไปแล้วให้เกิดใหม่อีกแล้วก็เกิดหายใจเข้าเกิดใหม่อีกเห็นไหมหมอขี้โกงคนตายแล้วเอาออกซิเจนไปสอดเอาไว้ เอาค่าห้องวันละ40,000 50,000เคยเห็นไหมออกซิเจนไปสอดไว้เท่านั้นแหละออกซิเจนที่เขาเข้าไปก็เหมือนกับลมหายใจของเราเข้าใจไหมมันก็ไปหล่อเลี้ยงร่างกายไม่ให้มันเน่ามันเหม็นไปฟอกเอาไว้แต่มันหมดลมหายใจแล้วเอาลมใหม่เข้าไปฟอกแทนเพื่อให้หมอคิดค่าหมอค่ายาค่าห้องพักใช่ไหมล่ะคืน3 คืนก็100,000แล้วไปถามพวกนี้เท่าไรล่ะครับสามคืนไล่100,000บวกค่าหมอด้วยวันนั่นไม่ใช่ธรรมดาเขาก็เอาอันนี้แหละเข้าใจไหม ที่พูดยาวๆขยายความไปก็เพื่อให้พวกเรา เข้าใจดึกก็ช่างหัวมันขอให้ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์นี่แหละอริยสัจสี่ทุกข์หมายถึงขันธ์ห้าเกิดดับขันธ์ห้าหมายถึงลมหายใจเข้าใจไหมถึงกายหยาบกายละเอียดมันอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดดับเกิดดับนี่คืออริยสัจจริงวันหนึ่งมันต้องเกิดดับเป็นสัจจะคือความจริงอยู่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ขันธ์ห้าด้วยอริยสัจสี่รู้อริยสัจสี่ด้วยญาณ3ก็ตัดสรู้ตามพระพุทธองค์ไปเท่านั้นเองญาณ3คืออะไรล่ะ
สัจจญาณจิตจญาณกตญาณเนี่ยญาณสามเนี่ยอริยสัจสี่มีสี่ญาณมีสามสามสี่12เวียนเป็นรอบเป็น12จึงพระองค์จึงปฏิญญาณว่าพระองค์ตรัสรู้แล้วเข้าใจไหมดับขันธ์ห้าได้แล้วทุกข์หมายถึงขันธ์ห้าเกิดดับขันธ์ห้าหมายถึงลมหายใจเกิดดับสมุทัยใครมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราขันธ์หยาบก็ดีขันธ์ละเอียดก็ดีมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์เท่านี้เองขันธ์ห้ามันเป็นเราไหมล่ะขันธ์ห้ามีจริงไหมเนี่ยนั่งอยู่นี่ดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณรวมกันเข้าเขาเรียกว่าสังขารร่างกายจิตใจเนี่ยแยกออกเป็น2อย่างดินน้ำลมไฟอากาศก็เรียกว่ากายวิญญาณก็เรียกว่าใจกายกับใจเขามาสมมุติว่ารูปธรรมนามธรรมรูปธรรมนามธรรมมีจริงไหมมีโดยสมมุติว่ารูปธรรมสมมุติว่ารูปธรรมรูปธรรมนามธรรมนี้ก็มาสมมุติว่าร่างกายจิตใจสมมุติว่าขันธ์ห้าตั้งชื่อว่าขันธ์ห้ามันเรียกง่ายให้เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมกายกับใจนี่ให้สมมุติชื่อเรียกว่าขันธ์ห้าได้ยินไหมขันธ์ห้ามีจริงไหมมีไหมมีโดยสมมุติเท่านั้นตั้งชื่อมาเรียกกันเฉยๆฟังให้ออกนะครูบาอาจารย์บวชใหม่มีไหมขันธ์ห้าเป็นชื่อของธรรมชาติรูปธรรมนามธรรมเขาให้ตั้งชื่อสมมติว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีจริงไหมมีไหมแล้วมาตั้งชื่อว่าสัตว์ว่าคนว่าเราว่าเขาทับลงใส่ขันธ์ห้าอีกสมมติทับใส่สมมติอีกสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีไหมมีไหมไม่มีนี่แหละแล้วก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้เท่านั้นขันธ์ห้าแต่ก่อนเรายึดมั่นถือมั่นว่าก้อนเนี่ยเป็นเราใช่ไหมเป็นเราไหมเป็นของเราไหมเป็นขันธ์ห้าไหมก้อนเนี่ยเป็นชื่อเขาตั้งสมมติว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีจริงไหมเรามีจริงไหมเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ก็เรียกว่านิโรธดับทุกข์ได้นี่กตญาณจิตญาณเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ขันธ์ห้ามีจริงไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีจริงไหมกำหนดรู้อยู่อย่างนี้ทุกวันทุกคืนขันธ์ห้ามีจริงไหมกายกับใจเขาสมมติว่าขันธ์ห้ามันรู้ว่ามันเป็นกายเป็นใจไหมถามดูเธอเป็นกายไหมมันพูดไหมใจมันมีไหมสัตว์บุคคลเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้เท่านั้นเองละสมุทัยได้สมุทัยคืออริยสัจจริงคือทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริงนี่สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละเราละได้หรือยังขันธ์ห้ามีจริงไหมสัตว์บุคคลมีจริงไหมเขามาตั้งสมมติว่าขันธ์ห้าเขามาตั้งว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่สมมุติเหรอใครไปสมมุติมาใครไปตั้งสมมุติขึ้นใครไปตั้งสมมุติขึ้นใจภาษาพระพุทธองค์ก็เรียกว่าไทยเข้าใจไหมไทยแปลว่าอะไรไทยพระไทยแปลว่าใจไปตั้งสมมุติขึ้นมาก็มาถือเอาสมมุติมาหลงสมมุติมาถือสมมุติก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ได้ยินหรือยังใกล้หรือยังเนี่ยพระนิพพานมาสมมุติขึ้นว่าขันธ์ห้าก็นึกว่า
เขามาสมมติกันมาตั้งแต่อดีตนะขันธ์ห้าคนอดีตตั้งสมมติขึ้นมาสัตว์บุคคลตัวตนเขาก็สมมติมาแต่อดีตแล้วก็ถือตามอดีตมาก็มาหลงว่าเป็นขันธ์ห้าเป็นเราจริงๆเป็นเราไหมล่ะเราเป็นขันธ์ห้าไหมขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหมเรามีอยู่ในขันธ์ห้าไหมเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้เท่านั้นเองก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานง่ายไหมนี่อธิปัญญาศีลเป็นอธิศีลก็ได้เป็นพระโสดาบันสมาธิจิตเป็นอธิจิตก็ได้เป็นพระอนาคามีดับกามฉันทะพยาบาทได้ไปติดอยู่ในรูปฌานก็ไปเกิดอยู่ในพรหมโลกแต่ไปเกิดอยู่ชั้นสุดทาวาสนะพระอนาคามีอาวาสของผู้บริสุทธิ์ไม่สับมาเกิดในมนุษย์อีกไม่มาเสพกามอีกยิ่งว่าสุดทาวาสกามนี่มันใหญ่ที่สุดให้คนหลงมาเกิดอยู่นี่ใช่ไหมล่ะฮะถ้าดับกามราคะกามฉันทะได้ก็ไม่มาเกิดอีกเท่านั้นนี่พระอนาคามีดับนิวรณ์ธรรมห้ากามฉันทะพยาบาททินมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะลงจิตก็หลุดพ้นจากนิวรณ์ธรรมห้าได้เป็นพระอนาคามีง่ายไหมล่ะใครเคยสงบก็จะเห็นเลยกามฉันทะดับหมดความคิดก็คิดไม่ได้มีแต่รู้อยู่อย่างเดียวรู้อยู่เฉยๆจึงเรียกว่าอุเบกขากัจขตารมณ์รู้อยู่เฉยๆนั่นท่านก็เรียกว่าอมิตตพุทธนพุทโธจิตเป็นพุทโธตายไม่เป็นอมิตตะแปลว่าประมาณไม่ได้คำนวณไม่ได้รู้อยู่อย่างนั้นตลอดนิรันตรกาลเข้าใจไหมนี่จิตสงบแล้วก็เป็นอนาคามีนี่อธิจิตอธิปัญญาคือโลกุตตรปัญญาปัญญาทัศนาเล็งเห็นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสัมมาทิฏฐิปัญญาสัมมาทิฏฐิเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเราไม่เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีอยู่ในเรามีในขันธ์ห้านี่คือสัมมาทิฏฐิถ้าใครเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีในเรามีในขันธ์ห้าก็เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเข้าใจไหมรู้จักเห็นผิดไหมล่ะมิจฉาแปลว่าผิดทิฏฐิแปลว่าเห็นผิดเขาเรียกว่าทิฏฐิวิปลาสความเห็นของผีบ้าขันธ์ห้ามีไหมล่ะมีไหมเป็นเราไหมของไม่มีก็หลงว่ามันมีนี่แหละมีไหมขันธ์ห้าไม่มีมันเป็นชื่อของธรรมชาติมันมีไหมล่ะมันมีตัวมีตนไหมชื่อเขาตั้งชื่อกายกับใจว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้าจึงเป็นนามธรรมชื่อของธรรมชาติสัตว์บุคคลเขามันตั้งชื่อเรียกเนี่ยมีไหมล่ะสัตว์บุคคลนี่ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลสในทิฏฐธรรมนี้แน่เข้าสมาธิก็ไปเห็นว่าไม่มีเวลามาไล่ดูขันธ์ห้ามีจริงไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีจริงไหมนั่งอยู่นี่ไม่เรียกว่าขันธ์ห้าเรียกว่าอะไรก็เรียกว่ากายกับใจเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามันเกิดได้ยังไงตาเห็นรูปมันก็บอกใจขันธ์ห้าเกิดใจก็รู้ขึ้นว่าเห็นนั่นอันนี้ขึ้นมานามสี่ก็ทำงานทันทีจิตเสวยอารมณ์ก็เรียกว่าเวทนา
จิตจำรูปเสียงกลิ่นรสที่มากระทบหูตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกว่ารูปภายนอกรูปภายในกระทบกันวิญญาณเกิดขึ้นนี่ก็เรียกว่าขันธ์ห้าขันธ์หยาบเกิดนั่นเองเข้าใจไหมเกิดพบหนึ่งหูได้ยินเสียงหูก็คือรูปภายในใช่รูปไหมเนี่ยใช่กายไหมเนี่ยรูปภายในเสียงมากระทบหูคือรูปภายนอกมันก็ไปบอกใจว่าหลวงตาพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะใจก็รู้ขึ้นเกิดดับไหมดับไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสเกิดขึ้นเป็นดับไหมทีนี้ดับไปเป็นธรรมดาแล้วก็ดวงตาเห็นธรรมเท่านั้นเห็นขันธ์หยาบกระทบกันเกิดวันหนึ่งขันธ์ห้าเกิดพบแล้วพบเล่าพบที่ตาเห็นรูปนับได้ไหมวันเนี้ยเห็นอะไรบ้างหูได้ยินเสียงได้ยินอะไรบ้างจมูกได้กลิ่นอะไรบ้างเนี่ยนี่พบแล้วพบเล่าขันธ์ห้ามันเกิดอุปทาวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรธสันติมีความดับไปเป็นธรรมดาเตสังภูปัสสโมสุขโขผู้ใดมาระงับดับขันธ์ห้าได้เป็นสุขอย่างยิ่งดับได้ไหมขันธ์ห้ามีไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีไหมอะไรนั่งอยู่นี่ไม่ใช่ขันธ์ห้าฮะไม่อะไรกายกับใจเฉยๆรูปทำนามทำเฉยๆมันเห็นรูปมันก็อาศัยกันเกิดวิญญาณเกิดแล้วดับอยู่ไงเข้าใจหรือยังละขันธ์ห้าได้หรือยังขันธ์ห้ามีจริงไหมสัตว์บุคคลตัวตนมีจริงไหมเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานง่ายไหมถึงหรือยังพระนิพพานไม่ถึงกลับไปพิจารณาอีกนะพิจารณาอีกฟัง4-5 ครั้งบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยอันนี้ก็พูดเรื่องพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระอรหันต์ท่านเป็นพระอรหันต์เพราะอะไรเพราะท่านบริบูรณ์ด้วยแน่จำไม่ได้แล้วนะได้ยินไหมล่ะศีลของท่านก็เป็นอธิศีลสมาธิของท่านก็เป็นอธิจิตปัญญาก็เป็นอธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์ท่านก็ดับขันธ์ห้าได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานง่ายไหมฟัง4-5 ครั้งบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเข้าสู่พระนิพพานเลยฟังเที่ยวเดียวนี่พระธรรมคำสอนของพระเจ้าสวากขาโตอันนี้พูดเรื่องมรรคเมื่อกี้8เข้าใจไหมรวมเป็นสัมมาทิฏฐิดับขันธ์ห้าได้ทีนี้พระธรรมคำสอนของพระเจ้าเราบวชมาเราต้องศึกษาพระธรรมคำสอนของพระเจ้ามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่หลายถึงขนาดนั้นเหรอมหาปริญญา8ปริญญา9มันท่องได้ไหมล่ะมันสอบปริญญาได้ไหมล่ะนั่นหลายขนาดนั้นนะพวกเราได้ยินอย่างนี้จึงเกิดลูกท้อโอ้ยไม่ได้หรอกเรียนไม่จบยังไงก็ไม่เห็นพระธรรมคำสอนของพระเจ้าศึกดีกว่าใช่ไหมไม่ต้องยิ้มหรอกก็พูดหยอกพระบวชใหม่เราเฉยๆหรอกไม่จะศึกไปหาง่ามขาเขานั่นแหละถ้าไม่มีอันนั้นไม่ศึกจริง
หลวงตาก็เคยคิดเรื่องนี้จึงมาพูดให้พระลูกพระหลานฟังได้ง่ามขาอ่อนๆก็ตัดไม่ขาดเอามีดมาลัดเอาไม้มาหนีบก็ตัดขาดแต่ง่ามขาอ่อนๆนี่ตัดไม่ได้เลยแย่นะพวกเราเนาะมันก็คาอยู่นี่แหละตายค่าเขาเน่าค่าวางขาเขาเสียชาติเกิดผู้หญิงก็ตายค่าลูกกระโปรงเขาเท่านั้นรู้จักลูกกระโปรงไหมล่ะฮะเคยเห็นไหมลูกกระโปรงเขาฮะไม่เคยแม่จริงๆเหรอนึกว่าเข้าใจหมดแล้วไหมเนี่ยว่าตายค่านี่แหละตายค่าเขาเนาค่างามขากันตายค่าลูกกระโปรงเขาอย่างนั้นถ้าไม่มีลูกกระโปรงไม่เอาเป็นผัวหรอกใช่ไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละนี่พระธรรมคำสอนของพระเจ้าเขียนออกจากก้อนสกลกายกองสังขารออกจากขันธ์ห้าเข้าใจไหมกว้างศอกยาววานาคืบได้84,000พระธรรมขันธ์เขียนออกจากไหนเขียนออกจากอะไรพระพูดไปเมื่อกี้เนี่ยจากกายวาจาใจได้ยินไหมนั่งอยู่เนี่ยกายวาจาใจเนี่ยกว้างศอกเขียนออกไปได้สมมุติออกไปได้80,000ยาวว่าใครว่าเราหนาใช่ไหมผู้อ้วนก็คืบยาวผู้สูงก็คืบผู้เตี้ยก็คืบสั้นใช่ไหมล่ะกว้างศอกยาววานาคืบสมมุติออกไปได้84,000พระธรรมขันธ์นี่เป็นปริยัติธรรมพระปรริญญาพระมหานิกายพระเขาท่องไปสอบเอาความรู้ไปแข่งกันท่องเอาสมมุตินะสมมุติไปได้80,000เข้าใจไหม84,000ก็ไปเรียนท่องเอาเป็นมหาประโยคนั้นประโยคนี้พระองค์เรียกว่าคนพาลพาโลแปลว่าคนโง่คนปัญญาอ่อนเรียนหาสมมุติมาใส่หัวเจ้าของเข้าใจไหมหนักหัวเราเหมือนไก่งอนใหญ่ๆยกหัวขึ้นได้ไหมมันหนักงอนพวกปรริญญา9นี่ปรริญญา8เนี่ยมันหนักงอนเขาเรียกว่าพาโลคนโง่คนปัญญาอ่อนเรียนเอาสมมุติ84,000พระธรรมจะไปท่องเอาให้ได้นะพวกนี้นักปราชญ์บัณฑิตเรียนละสมมุติได้ยินไหมอันพวกนั้นเขาสมมุติออกจากกายวาจาใจนี่เอง3อย่างเข้าใจไหม80,000จึงย่อลงมาอยู่เท่าไหร่3อย่างคือกายวาจาใจเท่านี้เราไม่ได้ไปศึกษาไม่ไปเรียนเหมือนกับคนโง่เรียนมาสอบแข่งขันไกลทำไมตายไปแล้วเอาไปได้ไหมล่ะประโยค8ประโยค9ฮะเรียนไปทำไมพระองค์เรียกคนปัญญาอ่อนเรียนหาสมมุติมาใส่หัวเจ้าของให้มันหนักคนฉลาดนักปราชญ์บัณฑิตเรียนละสมมุติทั้งหลายสมมุติออกจากกายวาจาใจเท่านี้พระองค์จึงบัญญัติพระธรรมคำสอนขึ้นมาสอนประชาชนพลเมืองให้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าย่อลงมาจาก 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงมาอยู่เท่าไหร่3 ขันธ์จำได้ไหมล่ะพระที่ไหนไม่ต้องไปท่องเอาหมดเขาเรียกว่าคนโง่เลยนะย่อลงมาอยู่3 ขันธ์คือกายวาจาใจเท่านี้ผู้ใดนำเอานี่พระธรรมคำสอนจำได้หรือยังโอปนิโกหรือยังน้อมไปจำไว้หรือยัง
มีกี่อย่าง3 อย่างกายวาจาใจเท่านี้ฉะนั้นคำสอนของพระเจ้ามีอยู่กี่อย่าง3 อย่างเท่านี้เองย่อลงมาอยู่3 อย่างผู้ใดนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติตามผู้นั้นก็เรียกว่าสาวกผู้หญิงก็เรียกว่าสาวิกาสาวิกาของพระพุทธเจ้าสาวกของพระเจ้าได้ยินหรือยังใครเอากายวาจาใจไปปฏิบัติผู้นั้นก็ได้เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วก็ได้เป็นสุปฏิปันโนเท่านั้นเองได้ยินไหมที่สวดไปสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆแปลว่าอะไรสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าบุคคลใดหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วเท่านี้ได้เป็นสาวกของพระเจ้าอะไรดีอะไรดีกายดีวาจาดีใจดีเราก็ได้เป็นสุปฏิปันโนเป็นสาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วนี่ก็เรียกว่าพระโสดาบันประเภทที่ 1เท่านั้นเองได้ยินหรือยังได้เป็นหรือยังเป็นหรือยังพระเราเป็นสาวกของพระเจ้าหรือยังโอ้ยก็มีแค่นี้เป็นสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอะไรดีกายดีวาจาดีใจดีเท่านี้ก็เรียกว่าได้เป็นภิกษุแล้วภิกษุในพระธรรมในพระวินัยพระธรรมอันใดพระวินัยก็อันเดียวกันพระองค์จึงเรียกว่าภิกษุในพระธรรมพระวินัยพระธรรมก็คือกายวาจาใจพระวินัยก็วินัยของกายวินัยของวาจาวินัยของใจฉะนั้นพระธรรมกับพระวินัยก็คือกายเดียวกันวาจาใจอันเดียวกันเข้าใจไหมไม่ต้องมาแถมหัวโลนถ้ากายดีวาจาดีใจดีก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วดีหรือยังได้เป็นพระโสดาบันกายดีไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวาจาดีไม่พูดปดพูดสอดเสียดพูดคำหยาบพูดเพื่อเจ้แล้วไรสละใจดีไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริงเราก็บรรลุแปลว่าอะไรเข้าถึงรู้เท่าเข้าถึงท่านก็ว่าบรรลุทำ10 ประการกุศลกรรมบท10เนี่ยได้ยินไหมกายกรรม3วจีกรรม4มโนเข้าไปถึงจิตถึงใจก็บรรลุกายดีหรือยังดีหรือยังนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อยู่เหรอวาจาดีหรือยังใจดีหรือยังอนุโมทนาสาโอ้ยสงสารนั่นเนี่ยนี่แหละอุชุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆขึ้นไปนะคุณของพระสงฆ์อุชุงแปลว่าตรงสงฆ์สาวกของผู้เราหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วตรงอะไรล่ะอะไรตรงตามไตรสิกขาไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาเมื่อกี้เนี่ยเข้าใจไหมศีลก็เป็นอธิศีลจิตเป็นอธิจิตปัญญาเป็นอธิปัญญาเรียกว่าตรงตามไตรสิกขาตรงตามพระธรรมวินัยตรงตามไตรสิกขาแล้วเข้าใจไหมยายะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดป
ปฏิบัติเพื่อรู้จักธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์เคยได้ยินไหมล่ะแปลทุกวันใช่ไหมปฏิบัติเพื่อรู้จักธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์เรามาหลงธรรมก่อนเนี่ยรู้จักธรรมไหมมันเป็นเราไหมธรรมก่อนเนี่ยฮะมันมาหลงว่าเป็นเราเนี่ยแหละใช่ไหมล่ะมาหลงว่าเป็นขันธ์ห้าหลงว่ามีตัวมีตนมีสัตว์บุคคลอยู่ในนี่หลงว่าเป็นเราเป็นของเราพระองค์ว่าให้รู้จากธรรมธรรมมันเป็นเราไหมเนี่ยธรรมชาติมันเป็นขันธ์ห้าไหมธรรมชาติเนี่ยเป็นเราไหมมีตัวมีตนไหมเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานี่รู้จักธรรมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทุกข์เพราะเรามายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเรานี่เองยายะสุปฏิปันโนง่ายไหมล่ะถ้าเราละอุปทานขันธ์ห้าไม่มายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราก็นี่เพื่อรู้จักธรรมมันเป็นธรรมชาติมีตัวตนไหมล่ะมีสัตว์มีคนไหมนั่งอยู่เนี่ยเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานี่มันเป็นธรรมชาติเป็นอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมเราไม่มายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เข้าใจไหมสุดไหมล่ะไม่ฮะสุดไหมฟังบ่อยๆลูกศิษย์ลูกตาไปเทศนี่ฟังบ่อยแล้วเนี่ยเป็นเครื่องออกจากทุกข์รู้จักธรรมมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะเรามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเท่านั้นเองตาเห็นรูปก็เลยหลงว่าเราเห็นใช่ไหมใช่เราเห็นไหมมีเราไหมอยู่ในเนี่ยมันก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้นี่แหละมันเป็นธรรมชาติมันเกิดดับธรรมชาติอิงอาศัยกันเกิดรูปธรรมนามธรรมอิงอาศัยกันเกิดขึ้นแล้วดับไหมมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลอย่างนี้เราละอุปทานขันธ์ห้าได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ก็ได้เป็นสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วหรือปฏิบัติชอบแล้วปฏิบัติชอบแล้วปฏิบัติถูกต้องแล้วสมควรแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปอีกก็ได้เข้าใจไหมมันเรียนจบแล้วดับขันธ์ห้าได้แล้วเข้าใจไหมล่ะรูปธรรมนามธรรมเป็นเราไหมล่ะฮะเป็นของเราไหมเราก็ละอุปทานขันธ์ห้าได้แล้วก็เรียนจบขันธ์ห้าไม่ต้องปฏิบัติอีกเรียกว่าสามิจิปฏิปันโนสมควรแล้วเข้าใจไหมละขันธ์ห้าได้แล้วดับขันธ์ห้าได้แล้วขันธ์ห้าไม่เป็นเราเป็นของเราแล้วไม่ต้องประพฤติปฏิบัติจิตของเราอยู่นอกธาตุเหนือขันธ์ขันธ์ห้าไม่เป็นเราจิตอยู่นอกธาตุเหนือขันธ์เข้าใจไหมนอกความรู้เหนือความคิดความรู้ทางตาให้ลูกหูได้ยินเสียงเราก็ดูนอกมันได้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราเห็นอยู่นอกความรู้อยู่เหนือความคิดเกิดขึ้นก็เพียงขันธ์ห้ามันทำงานนี่ผู้ปฏิบัติชอบยิ่งเห็นว่ากายก็สัตว์แต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใจสักแต่ว่าใจไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีเรามีเขาไหมล่ะขันธ์ห้ามีไหมละอุปทานขันธ์ห้าทำที่สุดแห่งทุกข์ก็ได้เป็นพระอรหันต์จึงได้ชื่อว่าปฏิบัติชอบยิ่งสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติชอบแล้วปฏิบัติดีได้เป็นพระโสดาบันได้ยินเลยอย่างปฏิบัติชอบได้เป็นอะไรไม่ฟังด้วยพวกนี้
ได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไรทางเนี้ยแหม เอาวันนี้ก็นี่แหละคุณของพระสงฆ์จัตตาริอริยสัจจานิจึงแบ่งออกเป็น4 จำพวกจัตตะแปลว่า4โสดาบันสติคาอนาคาพระอรหันต์แยกออกเป็นบุรุษได้อัตถะแปลว่า8บุรุษ8 คนเข้าใจไหมเอสะภควโตสาวกสังโฆนี่แหละคือสงฆ์ของสาวกของพระพุทธเจ้าทำไมยังมีหลายพวกเพราะมรรคเป็นเครื่องประหารกิเลสไม่เท่ากันพวกหนึ่งประหารได้เล็กๆน้อยๆก็ได้เป็นพระโสดาบันมรรคคืออะไรศีลสมาธิปัญญาเข้าใจไหมเป็นเครื่องประหารกิเลสได้ไม่เท่ากันพระจึงแบ่งออกเป็น4โสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เข้าใจหรือยังทำไมยังมีหลายหมู่เพราะศีลสมาธิหรือมรรคเป็นเครื่องประหารกิเลสได้ไม่เท่ากันบางคนก็ได้สูงบางคนก็ได้เล็กๆน้อยๆเอสะภควโตสาวกสังโฆนี่แหละคือสงฆ์สาวกของพระเจ้าอาหุเนยโยจึงเป็นผู้ควรรับอาหุณทานแปลได้ไหมอาหุณทานอาหุเนยโยทานที่ศรัทธาญาติโยมเขานำมาถวายที่วัดจึงเป็นผู้สมควรรับสมควรฉันของเขาได้ยินไหมล่ะพวกเราถ้ากายไม่ดีวาจาไม่ดีอย่าไปฉันของเขานะกินก้อนทองแดงยังดีกว่านะเนี่ยตายไปแล้วตกอบายภูมินะฉันของเขาไม่มีบุญให้เขานี่แหละอาหุเนยโยปาหุเนยโยแปลว่าปาหุณทานทานที่ศรัทธาญาติโยมเขาจัดเตรียมพร้อมแล้วนิมนต์ไปฉันที่บ้านเขาไปรับที่บ้านเขาได้ยินหรือยังจึงควรฉันของเขานะถ้ากายไม่ดีวาจาไม่ดีอย่าไปฉันนะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ติดหนี้เขาได้ตายไปเป็นหมาเฝ้าบ้านให้เขาตายไปเป็นคนยามเฝ้ายามให้เขาได้เป็นหนี้เขาเข้าใจไหมล่ะเห็นไหมล่ะคนยามเห็นไหมหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาอยู่นั่นเพราะพระไม่กินของเขาไม่เป็นพระโสดาบันกายไม่ดีวาจาไม่ดีใจไม่ดีเข้าใจไหมล่ะโยมก็เหมือนกันแม่ชีก็เหมือนกันเนี่ยอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยทักขินาทานทานอันศรัทธาญาติโยมเขาจัดเตรียมพร้อมแล้วเพื่ออุทิศให้แก่บุรพญาติของเขาเรียกว่าทักขินาทานทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเข้าใจไหมรู้จักทักขินาทานไหมล่ะใช่ไหมอัญชลีกลนิโยนี่พระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอยู่นั่งอยู่เนี่ยเป็นแล้วนะเป็นพระโสดาบันแล้วนะเทศให้เป็นแล้วนะเข้าใจไหมเป็นได้ไหมล่ะเนี่ยจึงเป็นผู้ควรอัญชลีกราบไหว้ถ้ากายไม่ดีวาจาไม่ดีเขามากราบมาไหว้จะเอาบุญไหนให้เขาใช่ไหมเหมือนกับเราจะกราบไหว้ไหมเหมือนกราบตอใช่ไหมกราบตอยังดีกว่านะเอาไปเผาฟืนได้อยู่เผาถ่านได้อันนี้ไปไม่ได้นะเนี่ยกายไม่ดีวาจาไม่ดีไม่ควรกราบควรไหว้แล้วเป็นปุถุชนสงฆ์อยู่เป็นเปรตสงฆ์อยู่มีเงินอยู่เท่ากับหัวอังสารนี่ก็เป็นเปรตสงฆ์แล้วนะผ้าเขาว่าถือเงินถือทองจับเงินจับทองถือเงินถือทองเงินเป็นอาบัตินิสสักขีต้องสละทิ้งโยนข้ามหัว
มองไปก็ไม่ได้นะมีอยู่ในกระเป๋าอังสายอยู่นี่ก็เป็นปุถุชนแล้วไม่ใช่พระโสดาบันแล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมเงินเป็นอาบัตินิสชีเจ้าของเป็นอาบัติปาจิตตีแม้ภาวนาไปจิตก็ไม่สงบเพราะว่าศีลไม่บริสุทธิ์เขาภาวนาจิตสงบผมทำไมไม่สงบไม่สงบหรอกเพราะว่าศีลเจ้าไม่ดีศีลต้องอบรมจิตให้เกิดสมาธิถ้าศีลไม่ดีสมาธิก็ไม่เกิดคำว่าไม่ดีก็มันคิดไปหากามอยู่หรือมันมีของผิดศีลผิดธรรมอยู่ในตัวอยู่เข้าใจนะเขาเรียกว่าปุถุชนสงฆ์เปรตสงฆ์ให้พวกเราบวชใหม่เอาดีๆนะศึกออกไปก็เป็นบาปคือเก่าพระที่มาทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนไม่บอกครูบาอาจารย์หลายวันมาขอลาศึกออกไปก็ชิบหายวายวอดไปตกนรกตกเปรตคือเก่าถ้าผิดแล้วก็ต้องมาแจ้งครูบาอาจารย์มาปรงอาบัติหรือมาเข้ากรรมอยู่กรรมจึงสึกออกไปอันนี้ก็พูดให้พระใหม่เราฟังศีลไม่ดีจะมาบวชทำไมบวชเพื่ออะไรความมุ่งหมายในการมาบวชพอบวชปั๊บคนก็กราบทันทีแหละเขาเรียกว่าเป็นพระโสดาบันแล้วเข้าใจไหมกายดีหรือยังวาจาดีหรือยังใจดีหรือยังนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ควรกราบควรไหว้นี่อัญชลีกลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติเป็นนาบุญของโลกเป็นนาบุญของพวกเราญาติโยมทั้งหลายมาทำงานมาทำนากับพระอริยะนาบุญเข้าใจไหมล่ะให้เรามาทำบุญให้เรามาทำนาให้เรามากินมาทานกับพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เข้าใจไหมนี่นาบุญนาไม่ได้อะไรดอกเคยเห็นนาให้ไร่ไหมล่ะผู้ดำนาผู้ทำไร่เขาก็เก็บเกี่ยวไปกินที่ดินมันได้อะไรได้แต่ตออ้อยใช่ไหมตอฟางให้พระไม่ได้อะไรนะเป็นที่ให้เรามาทำบุญทำทานนามันก็มีหลายนานะนาเลิศคือพระอรหันต์เคยได้ยินไหมพระอรหันต์นาดีคือผู้กำลังปฏิบัติอยู่ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนาดอนนาบาเชี่ยกระต่ายเอาเข้าพันข้าวเอาอะไรไปปลูกไว้หวานลงก็ไม่ได้กินมันแห้งมันแล้งนาดีนาเลิศนาเลิศนาดีนาดอนพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้เราเป็นนาอะไรล่ะเราเป็นนาอะไรนาดีหรือนาดอน เอาให้ดีนะต้องเป็นกายดีวาจาดีใจดีจึงเป็นนาดีเข้าใจไหมพวกเรามาทำบุญทำทานท่านก็จะมีบุญให้พวกเรากลับขึ้นไปอันนี้ก็เรียกสวาขาโตพระธรรมคำสอนของพระเจ้ามีกี่อย่าง3 อย่างได้แก่กายวาจาใจผู้ใดนำเอาคำสอนไปปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วนั่งอยู่นี่แหละนั่งอยู่นี่แหละกายดีได้ยินไหมวาจาดีใจดีเท่านี้นี่ได้เป็นสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนี่แหละคุณพระสงฆ์มีอยู่14 อย่างนับดูก็ได้นะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆคุณของพระสงฆ์เข้าใจ
ไม่ได้มาบวชเป็นพระสงฆ์ได้ไหมได้ไหมได้กายดีวาจาดีใจดีก็เป็นได้พระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาชายหรือหญิงหนุ่มหรือแก่เป็นได้หมดคัดค้านไม่ได้ใช่ไหมล่ะท่านจึงว่าสวากขาโตพระวตโมพระขวตาธรรมโมสันติติโกนั่นผู้ปฏิบัติธรรมเพิ่งรู้ด้วยตนเองเห็นด้วยตนเองธรรมคืออะไรคือกายวาจาใจผู้ปฏิบัติกายวาจาใจต้องรู้ด้วยตนเองเห็นด้วยตนเองกายเราดีไหมถามคนอื่นได้ไหมวาจาเราดีไหมใจเราดีไหมอันนี้ก็แสดงให้ฟังทั้งพระทั้งโยมทั้งพระนวกะของเรานะหลวงตาก็เป็นห่วงกลัวสึกออกไปกิเลสจะติดตัวออกไปเพราะเป็นพระไม่เป็นโสดาบันกับเขามีแต่โสเดาเข้าใจไหมล่ะเป็นโสเดาไม่เดียวเนี่ยนะโสเดาไม่ใช่โสดาสึกออกไปก็บาปติดตัวออกไปแล้วกินของเขารับของเขาไม่มีบุญให้เขาก็เป็นหนี้เขากินก้อนทองแดงยังดีกว่าให้เข้าใจอย่างนี้นะตายไปแล้วมาเกิดใหม่บำเพ็ญภาวนาอีกถ้ากินไปแล้วเป็นหนี้เขาก็ตายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูหมากาไก่ให้เขามาฆ่าตอบแทนบุญคุณเขาฆ่ากินแทนเข้าใจนะเอาวันนี้ก็นำเอาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาแสดงให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังพอเป็นคติเตือนใจนำไปประพฤติปฏิบัติจนบรรลุเป็นพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาและพระอรหันต์สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี้อยู่แค่เอื้อมพระอรหันต์ใช่ไหมไม่ต้องหัวเราะหรอกเป็นได้หมดละในนามตัวแทนคณะสงฆ์อุบาสิกอุบาสกอุบาสิกาวัดป่าธรรมพนมวันกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงตาสิริอินทศิริที่ได้ให้ธรรมะกับพวกเราอย่างลึกซึ้งในภาคปฏิบัติหลวงตาอธิบายเรื่องของพระรัตนตรัยโดยละเอียดแล้วก็อธิบายธรรมจักรกับวัฒนสูตรโดยย่อให้พวกเราเจริญหลักอริยมรรคมีองค์8ทำโดยย่อลงมาอีกก็คือศีลสมาธิและปัญญาทำศีลให้ยิ่งยวดก็เป็นอธิศีลทำสมาธิให้ยิ่งยวดก็เป็นอธิจิตทำปัญญาให้ยิ่งยวดก็เป็นอธิปัญญาทำให้มากเจริญให้มากแล้วเราก็จะเข้าสู่กระแสมรรคผลนิพพานหลวงตาก็อธิบายในเรื่องธรรมจักรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนปัญจวัคคีย์ก็มีรูปหนึ่งพิจารณาตามก็คือพระอัญญาโกณทัญญะได้โดยตาเห็นธรรมเป็นพระอริยสงฆ์ในขั้นต้นก็คือพระโสดาบันนั่นที่บอกว่าเป็นโสดาบันหรือยังเป็นโสดาบันหรือยังคืออยากให้พวกเราได้น้อมโอปัญญิโกก็คือน้อมธรรมะของหลวงตาเข้ามาใส่ตัวแล้วก็พิจารณาไปเรื่อยๆสิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่หรือว่าทำอยู่ก็คือเราเจริญตามหลักอริยมรรค มีองค์8ย่อลงมาคู่แห่งบุรุษทั้ง4รวมได้8บุรุษที่เราดำเนินอยู่ก็คือโสดาปฏิมรรคนะเพื่อความเป็นไปเพื่อจะเป็นพระโสดาบันเพราะนั้นทำให้มากเจริญให้มากนำธรรมะคำสั่งสอนของหลวงตามาพิจารณาให้เกิดธรรมให้เกิดดวงตาเห็นธรรมโสดาบันก็ไม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับทุกท่านอันนี้ก็คือโดยสรุปที่หลวงตาได้เทศสอนพวกเราในวันนี้เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งถ้าเรานำไปพิจารณามันจะเป็นเครื่องประดับสติปัญญาให้เราตั้งใจภาคเพียรด้วยความเพียรให้ไปถึงให้เป็นพระโสดาบันยิ่งเป็นพระสงฆ์ก็ให้ควรแก่การกราบไหว้ควรแก่การสักการะบูชาควรแก่การถวายทักษิณานุปทานต่างๆก็ขอกราบอนุโมทนาบุญแล้วก็กราบในความเมตตาขององค์หลวงตาสิริอินทศิริเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาให้ธรรมะ
ปฏิสันฐานแล้วก็ธรรมะต่างๆให้พวกเราได้นำมาพิจารณาให้เกิดประโยชน์ต่อไปให้เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติต่อไปก็พวกเราก็กล่าวคำว่าสาธุพร้อมกัน3 ครั้งนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิต่อไปก็ขอเชิญตัวแทนอุบาสิกาคุณกนกพรมิสันติสุขถวายกันเทศเครื่องไทยธรรมแด่องค์หลวงตาสำหรับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่จะถวายไทยธรรมกับหลวงตาก็เขียนเป็นใบภาวนาเอามาถวายได้หลังจากที่คุณกนกพรที่เป็นตัวแทนพวกเราถวายพวกเราก็กล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิโยมโยมตัวแทนอุบาสกโยมโยออกมาถวายไทยธรรมให้กับหลวงตาถือว่าหลวงตามีเมตตาต่อพวกเรามากนะให้พวกเรานำธรรมะของท่านไปประพฤติปฏิบัติด้วยความเป็นห่วงด้วยเมตตาสงสารขององค์ท่านอยากให้เราพ้นจากกองทุกข์สาธุอีกอย่างหนึ่งตะก้อนก็ได้ตัวแทนโยมโยก็ได้สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิทีนี้ใครมีใบภาวนาออกมาถวายได้เลยเขียนแล้วก็ถวายแล้วเดี๋ยวก็ให้ไวยาวัจกรคือตาคนขับรถของหลวงตาออกมาเลยโอกาสอันดีหลวงตาก็เดินทางแสดงธรรมอย่างเดียวนะไม่ท่านก็ยังไม่ได้พักเลยวันนี้ท่านก็เมตตาให้ธรรมะพวกเราออกมาถวายใบภาวนาปัจจัยก็เอาให้โยมเล็กโยมเล็กคนขับรถเป็นไวยาวัจกรโยมนั่นน่ะเอาไหมไม่มีอะไรให้หลวงตามีของที่ระลึกให้ด้วยนะมีแต่ลูกหลวงตากำลังทำ4 สังเวยอยู่ที่วัดของท่านนะใครมีโอกาสก็ไปร่วมบุญกับหลวงตาเป็นงานใหญ่ใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าก็ท่านก็เมตตาทำไว้ในพระพุทธศาสนาทำไว้ในประเทศชาติให้เป็นเครื่องสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนว่าในช่วงเวลาหนึ่งศาสนาพุทธก็เจริญในช่วงที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่